มาในเจ้าหลังรพสตบ้านบุพาราม ตอนนี้ข้ามถนนมาแล้วใกล้จะล่นนะยังก็ไหนเป็นห้องว่าพนังกั้นนี่เนอะเจ้านี่ทางเข้าบ้านผู้ใหญ่ร้านนะเจ้านี่ผู้ใหญ่ร้านอยู่นี่ ตอนนี้น้ำเข้ามาแล้วมาจริงๆวิภาเธอแรงมากทำซ้ำเหนื่อยเลยนี่เลยค่ะส่งกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยนะคะล้นมาแล้วค่ะล้นมาแล้วตอนนี้